ในหมู่บ้านชนบทเมื่อหลายสิบปีก่อนชาวบ้านล้วนยึดอาชีพเกษตรกรและเมื่อทุกคนยึดอาชีพทำการเกษตรเป็นหลักวัวและควายก็กลายเป็นสัตว์สำคัญสำหรับทุกครอบครัวเพราะมันจะช่วยผ่อนแรงในการทำไร่ทำนาได้เป็นอย่างดีบ้านไหนมีวัวควายเยอะก็ยิ่งผ่อนแรงได้มากเช่นเดียวกับบ้านที่มีลูกหลานหลายคนก็จะช่วยกันทำไร่ทำนาได้โดยที่ไม่เหนื่อยนักแต่การที่จะมีวัวมีควายเลี้ยงเอาไว้หลายตัวก็เสี่ยงมากที่วัวควายเหล่านั้นจะถูกขโมยไปในครั้งอดีตนั้นบ้านไหนถูกขโมยควายไปก็ต้องไปตามไถ่เอาควายของตนคืนมาเพราะไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีสัตว์ไว้ช่วยในการไถไร่ไถนาบ้านของนายอิ่มนั้นมีควายอยู่2 ตัวเป็นควายแม่และควายรุ่นลูกตัวแม่นั้นถูกฝึกมาให้ไถนาได้เป็นอย่างดีส่วนควายตัวลูกเป็นควายตัวผู้ที่ยังไม่โตพอที่จะใช้ไถนาได้ดังนั้นนายอิ่มจึงต้องใช้ควายตัวแม่ไถไร่ไถนาเป็นหลักเมื่อเสร็จจากงานไร่นาแล้วนายอิ่มก็จะต้อนควาย2 แม่ลูกไปไว้ในคอกข้างบ้านและจัดการสุมไฟไล่ยุงให้มันอย่างดีดูแลมันให้สมกับที่มันช่วยทำไร่ทำนาแม้จะระวังมากสักเพียงใดแต่ทว่าควายของนายอิ่มก็โดนลักไปจนได้คืนหนึ่งนายอิ่มได้ยินเสียงแว่วมากับลมจึงรีบปลุกลูกชายให้จุดใต้เพื่อไปดูควายด้วยกันเมื่อลงไปที่คอกควายก็เห็นว่าควายตัวแม่ถูกขโมยไปเสียแล้วเหลือเพียงควายตัวลูกเท่านั้น2 คนพ่อลูกจึงรีบออกเดินทางตามรอยเท้าควายทันทีระหว่างที่ตามไปนั้นก็ต้องคอยระวังที่พื้นทางเดินให้ดีด้วยเพราะหากไม่ระวังหรือไม่มองให้ดีก็จะโดนขวากที่คนขโมยควายทำเอาไว้ตำเท้าเข้าขวากที่ว่าก็คือไม้ที่เหลาให้ปลายแหลมแล้วปักเฉียงเอาไว้ที่ผืนดินหากใครไม่ดูให้ดีก็จะเตะเข้ากับขวากหรือโดนขวากตำเท้าจนเป็นบาดแผลใหญ่ได้ระหว่างที่2 พ่อลูกรีบตามควายไปนั้นแม้จะระวังกันอย่างมากแล้วก็ตามแต่ก็โดนขวากตำเท้าไปด้วยกันทั้งคู่เกิดเป็นบาดแผลชะกันจนต้องหยุดการตามขโมยไปเพียงเท่านั้นแล้วพากันเดินขโยกเขยกกลับมาที่บ้านในขณะที่เลือดก็ยังไหลจากบาดแผลไม่หยุดกว่าจะทำแผลห้ามเลือดกันได้ก็เจ็บปวดทรมานไปกันทั้งพ่อและลูกคราวนี้เราจะไถนากันยังไงล่ะพ่อควายถูกขโมยไปเสียแล้วลูกชายของนายอิ่มว่าอย่างนั้นเราคงต้องรอให้คนมาส่งข่าวไถ่ควายนั่นแหละแล้วก็ค่อยไปไถ่เอาควายของเราคืนมานายอิ่มบอกกับลูกชายในขณะที่กำลังรู้สึกเจ็บปวดกับบาดแผลที่เท้าเป็นอย่างมากไม่รู้มันจะเรียกเงินมากไหมถ้ามากเกินไปเราจะเอาเงินที่ไหนไปไถ่ควายล่ะพ่อมันคงเรียกไม่แพงหรอกถ้าเรียกแพงใครจะเอาเงินไปไถ่ควายกันล่ะรอฟังข่าวมันสักวัน2 วันก่อนนะลูกนายอิ่มปลอบลูกชายไปแบบนี้ทว่ายังไม่ทันที่จะมีคนมาส่งข่าวเรื่องเงินค่าไถ่ควายปรากฏว่านายอิ่มกลับเสียชีวิตไปก่อนเพราะบาดแผลที่เขาโดนขวากแทงเท้านั้นเป็นบาดแผลที่ใหญ่มากและเกิดอาการบวมช้ำติดเชื้อนายอิ่มมีอาการไข้ขึ้นสูงอยู่ 2-3 วันแล้วก็เสียชีวิตจากไปท่ามกลางความเสียใจของลูกเมียหลังจากนั้นก็มีคนมาส่งข่าวให้ลูกชายของนายอิ่มไปไถ่เอาควายกลับมาแต่ลูกชายของนายอิ่มนั้นเกิดความโกรธแค้นเป็นอย่างมากถึงกับเป่าประกาศกลางงานศพของผู้เป็นพ่อกูกับพ่อก็ทำมาหากินสุจริตแต่ดันมาลักขโมยควายกูไปทำให้พ่อกูต้องตายกูขอประกาศตรงนี้เลยว่าจะไม่เอาเงินไปไถ่ควายเด็ดขาดและขอให้พวกมันโดนเวรกรรมตามทันในชาตินี้หลังเสร็จสิ้นจากงานศพลูกชายของนายอิ่มก็ไปขอยืมควายบ้านญาติของแม่มาไถนาไปก่อนเขาตั้งใจว่าจะรอจนกว่าควายตัวลูกโตขึ้นก็จะใช้มันทำไร่ไถนาต่อไปกล่าวถึงฝ่ายพวกหัวขโมยควายตัวแสบหลังจากไปแจ้งข่าวเรื่องไถ่ควายแล้วเจ้าของควายไม่คิดจะมาไถ่มันก็รออีก 2-3 วันเมื่อเห็นว่าเจ้าของไม่มาไถ่ควายแน่นอนแล้วจึงจัดการตามวิธีของพวกหัวขโมยพ่อมาช่วยฉันดึงไอ้ควายตัวนี้หน่อย
อ้แหลมร้องบอกนายชิดผู้เป็นพ่อตาให้มาช่วยดึงเชือกควายขึ้นเพราะเขาจัดการเอาปลายเชือกที่สนตะพายควายมาพาดไว้ที่กิ่งไม้บนต้นไม้ใหญ่จากนั้นก็จะดึงเชือกให้ควายเงยหน้าขึ้นแล้วเองจะทำยังไงกับควายตัวนี้ไอ้แหลมพ่อตาเอ่ยถามมันจะไปยากอะไรในเมื่อเจ้าของมันไม่มาไถ่ควายเราก็ทำตามวิธีที่เราเคยทำนะสิพ่อไอ้แหลมว่าอย่างนั้นจากนั้นก็ออกแรงดึงจนควายแหงนหน้ามากขึ้นแล้วก็คว้าเอามีดคมกริบมาปาดคอควายจนกระทั่งมันสิ้นใจตายอยู่ตรงนั้นนั่นเองแม่ฉันเชือดควายแล้วแม่มาแล่เนื้อมันแล้วเอาไปขายที่ตลาดได้เลยไอ้แหลมหันไปตะโกนบอกแม่ยายหลังจากที่ไอ้แหลมได้แต่งงานกับนางนิ่มก็ได้มาอยู่อาศัยที่บ้านของภรรยาช่วยทำมาหากินอยู่พักใหญ่ก่อนจะเห็นหนทางรวยด้วยการไปขโมยควายของชาวบ้านและเอามาเรียกค่าไถ่เมื่อมีครั้งแรกก็มีครั้งต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับเขาได้เป็นอย่างมากไอ้แหลมไม่กลัวบาปไม่กลัวว่าขวากที่วางดักเจ้าของควายนั้นจะทำร้ายใครบ้างและไม่กลัวว่าหากเจ้าของควายไม่มาไถ่แล้วเขาจะต้องฆ่าควายนายแหลมบอกเสมอว่าควายเป็นสัตว์ยังไงก็ต้องถูกคนกินเนื้ออยู่แล้วหลังจากนำร่างของควายให้ลงมานอนที่พื้นแล้วไอ้แหลมก็ไปตัดใบตองมาหลายทางปูลาดที่พื้นเพื่อให้แม่ยายแล่เนื้อควายได้อย่างสะดวกมันไม่ยอมมาไถ่ควายของมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละนางน้อมแม่ยายของไอ้แหลมเอ่ยปากก่อนจะเริ่มลงมือแล่เนื้อควายด้วยมีดที่คมกริบโดยมีไอ้แหลมคอยช่วยแล่เนื้อเมื่อสองแรงแข็งขันพอช่วยกันไม่นานก็สามารถแล่เนื้อควายได้เสร็จอย่างรวดเร็วไม่ได้เงินค่าไถ่ควายแต่ก็ยังได้เงินขายเนื้อควายถือว่าไม่ขาดทุนเว้ยไอ้แหลมพูดอย่างไม่สำนึกในสิ่งที่ตนเองทำเนื้อควายที่แล่ได้นั้นก็มีจำนวนมากนางน้อมได้นำบางส่วนมาคลุกเกลือแล้วก็จัดการตากแห้งทำเป็นเนื้อแห้งเอาไว้กินได้นานๆนอกนั้นก็นำไปขายทั้งเนื้อและเครื่องในเรียกว่าครอบครัวนี้ใช้ประโยชน์จากเจ้าควายที่ขโมยมาอย่างคุ้มค่าโดยไม่สนใจว่าเจ้าของควายจะประสบความทุกข์ร้อนอย่างไรบ้างวันต่อมานางน้อมก็นำเนื้อควายไปขายที่ตลาดตั้งแต่เช้าอ้าวเล่เข้ามาจ้าเนื้อควายแล่สดๆราคาไม่แพงมาซื้อไปแกงไปผัดกันเร็วปากนางน้อมก็ร้องตะโกนเรียกลูกค้าไปเรื่อยไม่นานก็เริ่มมีคนสนใจเข้ามาซื้อเนื้อควายจากนางน้อมเนื้อควายของนางน้อมขายดีเพราะนางขายในราคาที่ถูกกว่าแผงเนื้อเจ้าอื่นเนื่องจากนางไม่มีต้นทุนอะไรเพราะเป็นควายที่ไปลักขโมยเขามาดังนั้นยังไม่ทันจะถึงเวลาเพลนเนื้อควายแรกของนางน้อมก็ขายจนหมดนางก็กำเงินกลับบ้านด้วยท่าทางยิ้มแย้มดีใจก่อนกลับบ้านก็ยังได้ซื้อของกินของใช้มากมายเพราะมีเงินสดติดตัวอยู่มากพอสมควรครอบครัวของนายชิดนางน้อมและลูกเขยกับลูกสาวก็ยังชีพอยู่อย่างสุขสบายด้วยการลักควายของชาวบ้านมาเรียกค่าไถ่และมาแล่เนื้อขายนี่เองไม่กี่วันต่อมาก็ถึงวันพระใหญ่มีการจัดงานทำบุญที่วัดใกล้บ้านนางน้อมแต่งตัวสวยงามด้วยเสื้อลูกไม้กับผ้าถุงผ้าไหมจัดอาหารอย่างดีใส่ปิ่นโตและหุงข้าวสุกหอมๆใส่ขันข้าวไปจนเต็มเมื่อไปถึงวัดนางก็ไปนั่งทำบุญร่วมกับทุกคนวันนั้นเป็นวันที่มีคนมาวัดจนเต็มศาลาทุกคนต่างอิ่มบุญอิ่มใจที่ได้ทำบุญในวันพระใหญ่เช่นนี้เมื่อพระลงจากศาลาแล้วผู้คนก็ทยอยกลับบ้านทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆก็เกิดลมพายุพัดมาอย่างรุนแรงตามมาด้วยสายฝนที่สาดกระหน่ำอย่างหนักจนเปียกปอนกันไปหมดผู้คนที่ลงจากศาลาไปแล้วต่างหาที่หลบลมหลบฝนที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดนางน้อมที่เดินลงจากศาลาไปแล้วพอฝนตกหนักก็วิ่งไปหลบฝนที่ใต้กุฏิพระเช่นเดียวกับชาวบ้านอีกหลายสิบคนแล้วตอนนั้นก็เกิดลมพายุพัดอย่างรุนแรงพัดจนหลังคาศาลาหลังเล็กพังถล่มลงมาเศษไม้ปลิวไปตามลม
และมีไม้ท่อนหนึ่งถูกพัดจนกระเด้งกระดอนมาบนพื้นอย่างแรงแล้วก็พุ่งเข้ามาทางใต้ถุนกุฏิผู้คนต่างพากันส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัวและโดยไม่มีใครคาดคิดไม้ท่อนนั้นก็กระเด้งมาฟาดกับหัวของนางน้อมอย่างแรงจนนางล้มลงเลือดไหลพุ่งราวกับฉีดน้ำออกมาจากหัวของนางแล้วนางก็สิ้นใจตายที่ใต้กุฏิพระนั่นเองเป็นที่หวาดกลัวและสยดสยองต่อทุกคนที่อยู่ในที่นั้นมากงานศพของนางน้อมถูกจัดขึ้นโดยที่มีเสียงร่ำลือนินทากันไปทั่วว่านางคงทำกรรมหนักอย่างแน่นอนถึงได้ตายอย่างอเนจอนาถเช่นนั้นเพราะในขณะที่ทุกคนเพิ่งจะทำบุญเสร็จและพากันหลบฝนใกล้ๆกันตั้งหลายคนแต่นางน้อมกลับเป็นคนเดียวที่ต้องมาตายเพราะลมพายุใหญ่นั่นพอไอ้แหลมได้ยินคำนินทานั้นก็ด่าว่าอย่างรุนแรงบอกว่าคนนินทานั้นปากมากไม่รู้อะไรแต่มาใส่ร้ายคนตายเลยทำให้ไม่ค่อยมีใครอยากมางานศพของนางน้อมจะมีก็แต่เพียงญาติเท่านั้นที่มาร่วมงานหลังงานศพเสร็จสิ้นลงจู่ๆนายชิดก็เป็นลมล้มพับไปที่หลังบ้านพอฟื้นคืนสติขึ้นมาก็กลายเป็นคนที่เดินเหินไปไหนไม่ได้กลายเป็นคนป่วยพิการได้แต่นั่งๆนอนๆเท่านั้นงานดูแลพ่อพิการก็เลยมาตกอยู่ที่นางนิ่มผู้เป็นลูกเมื่อที่บ้านมีแต่เรื่องเช่นนี้และไม่มีใครมาคอยช่วยทำมาหากินไอ้แหลมก็คิดจะออกไปลักขโมยควายอีกครั้งและครั้งนี้ไอ้แหลมก็ตั้งใจว่าจะตั้งค่าไถ่ควายให้ถูกลงมาหน่อยเพราะไม่มีนายชิดกับนางน้อมคอยช่วยเชือดควายอีกแล้วในค่ำคืนเดือนมืดไอ้แหลมก็ออกจากบ้านแล้วก็มุ่งไปขโมยควายอย่างบ้านของคนที่มันหมายตาไว้ซึ่งอยู่ถัดไปอีกราวๆ3 หมู่บ้านนางนิ่มนั่งรอฟังเสียงของสามีทั้งคืนแต่ไอ้แหลมก็ไม่ได้กลับมาบ้านแต่อย่างใดจนกระทั่งเช้าวันต่อมาได้มีคนมาร้องตะโกนเรียกนางนิ่มอยู่ที่หน้าบ้านนิ่มเอ้ยไอ้แหลมผัวเองมันถูกยิงตายที่หมู่6โน่นเขาหามศพมันมาไว้ที่วัดแล้วเอ็งไปรีบจัดการเรื่องศพของมันเถอะผู้ใหญ่บ้านเป็นคนมาบอกข่าวเรื่องนี้นางนิ่มทั้งตกใจทั้งเสียใจจนแข้งขาอ่อนแรงล้มพับลงไปแต่ก็พยายามประคองสติตัวเองไม่ให้เป็นลมเพื่อไปจัดการเรื่องศพของสามีเพราะตอนนี้นางไม่เหลือใครเป็นที่พึ่งในบ้านอีกแล้วนางนิ่มรู้ดีว่าที่ครอบครัวของตัวเองต้องมาประสบเคราะห์กรรมเช่นนี้ก็เป็นเพราะอาชีพการลักขโมยควายของสามีกับพ่อของนางนั่นเองแม้จะเคยออกปากห้ามแต่ก็ไม่มีใครฟังสุดท้ายทุกคนในบ้านที่ร่วมกันก่อเหตุก็ต้องมาถูกกรรมไล่ตามทันในชาตินี้สามีของเธอปักขวากขวางทางกันไม่ให้เจ้าของควายไล่ตามเขาได้ทันแต่ตัวเขากลับไม่สามารถเอาอะไรมาขวางเวรกรรมไม่ให้ตามทันเขาได้เพราะไปก่อเวรก่อกรรมสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นท้ายที่สุดจึงต้องรับผลกรรมไปอย่างหลีกหนีไม่พ้น